เทคนิคการท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้จำได้มากขึ้นแบบ 100% วันนี้เราก็จะมาแชร์ทริคที่นิสิตแพทย์ตัวน้อยๆคนนี้ใช้ในการท่องคำศัพท์กันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแจนยัวไดอารี่นะคะวันนี้โลเคชั่นเราก็แปลกตาเนาะทุกคนเนื่องจากว่าเรามาถ่ายทำนอกสถานที่กันนะคะก็อาจจะได้ยินเสียงลมเสียงนกเสียงธรรมชาติบ้างก็อย่าถือสากันสำหรับที่มาและความสำคัญของคลิปนี้นะคะนั่นก็คือการที่เราได้ปล่อยคลิปเป็นเซตเป็นซีรีส์ฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองเนาะใครยังไม่เคยดูก็สามารถจิ้มไปดูก่อนได้นะคะน่าจะฝั่งนี้จิ้มไปดูก่อนได้เนาะว่าคลิปนั้นเราพูดถึงอะไรบ้างซึ่งหลังจากที่เราปล่อยเซตนั้นไปแบบเยอะมากๆเลยอะก็มีคน DM มาถามเราใน IG เยอะมากเกี่ยวกับเทคนิคการฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ในคลิปนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าเราจะมาแชร์เทคนิคเพิ่มเติมละกันที่เราเคยใช้อยู่เรามีอยู่เผื่อว่าใครอยากจะเอาไปฝึกอะไรเพิ่มก็จะได้ใช้คลิปนี้เป็นแนวทางที่ดีได้นะคะสำหรับท็อปิกในวันนี้นั่นก็คือเทคนิคการท่องคำศัพท์ฉบับนิสิตแพทย์ให้จำคำศัพท์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเราเคยทำคลิปเทคนิคการท่องศัพท์ไปแล้วในคลิป Oxford 3,000 ก็คือเป็นศัพท์ 3,000 คำที่ควรท่องให้ได้พร้อมกับแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการใช้ท่องศัพท์ทั้ง 3,000 คำนั้นนะคะใครที่ยังไม่เคยดูคลิปนั้นก็คือไปดูก่อนนะทุกคนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ต่อเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคการท่องคำศัพท์เพิ่มเติมที่เพิ่มเสริมเติมเน้นย้ำจากคลิปที่แล้วให้เต็มมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคการท่องคำศัพท์ของเราเนี่ยเราก็อยากจะขอบพระคุณค่ะไหว้สวยๆไหว้ย่อสปอนเซอร์ในคลิปนี้ของเรานะคะนั่นก็คือแอปพลิเคชันโมชินั่นเองชื่อน่ารักมากๆเลยสำหรับแอปโมชินะคะก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการฝึกท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษซึ่งเราได้เข้าไปดูน้องเขาแล้วน้องเขาน่ารักมากๆแล้วก็หลังจากที่ได้ดูฟังก์ชันอะไรต่างๆนานาก็ทำให้รู้สึกว่าใครที่อยากจะฝึกสกิลการท่องศัพท์ฝึกเพิ่มคลังคำศัพท์ในหัวตัวเองโมชิช่วยได้จริงๆซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงความดีงามของน้องเขานะคะในตอนต่อไปถึงตอนนี้แล้วเรามาดูเทคนิคการท่องศัพท์ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ let's go แป๊บหนึ่งลืมพูดคลิปนี้อาจจะแอบ relate กับคลิปเทคนิคการท่องศัพท์แพทย์ที่เราเคยปล่อยไปนะคะเพราะส่วนตัวในฐานะนิสิตแพทย์คนหนึ่งก็รู้สึกว่าการที่เราต้องมานั่งท่องคำศัพท์ในวงการแพทย์เนาะมันก็มีความคล้ายคลึงกับการใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกันเราก็เลยเอาเทคนิคที่เราเคยพูดไปอันนั้นมา adapt ใช้กับการใช้กับภาษาอังกฤษด้วยใครที่ยังไม่เคยดูคลิปคนเป็นหมอเขาท่องคำศัพท์ประหลาดกันได้ยังไงเยอะแยะเนี่ยก็สามารถจิ้มไปดูก่อนได้ด้วยนะคะโอเคไปดูกันเลยค่ะสำหรับเทคนิคการท่องคำศัพท์ของเราเทคนิคแรกเลยนะคะคือการท่องคำศัพท์เป็นเซตนั่นเองมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนมองข้ามไปเวลาท่องศัพท์เนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบคิดว่าท่องเป็นคำท่องคำนี้แล้วก็คำแปลคำนี้แล้วก็คำแปลใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเคล็ดลับที่ทำให้การท่องศัพท์มันง่ายขึ้นมากๆเลยคือการท่องเป็นเซตค่ะทุกคนก็คือตามใจเราต้องการเลยว่าเราจะแบ่งเซตคำศัพท์เป็นยังไงอาจจะแบ่งตามความหมายแบบว่าคำศัพท์กลุ่มของใช้ในบ้านของใช้ในครัวคำศัพท์กลุ่มสวนกลุ่มโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแบ่งเป็นเซตอย่างนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะท่องเป็นเซตคำศัพท์ซีโนนีมก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันท่องไว้ด้วยกันหรือว่าเป็นแอนโทนีมคำศัพท์ที่มีความหมายตรงข้ามกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวบรวมคำศัพท์ให้มันกลายเป็นเซตแล้วเอามาท่องรวมกันเป็นเซตเพราะว่าการที่เราทำอย่างเงี้ยทำให้เราจำมันได้ทั้งเซตเลยไม่ใช่มานั่งจำทีละคำแต่ว่าพอพูดถึงคำศัพท์คำนี้ขึ้นมาคำที่เหลือในเซตเดียวกันมันก็จะแบบพรุบขึ้นมาเลยซึ่งสิ่งที่ยากในขั้นตอนนี้มันคือการหาเซตคำศัพท์ค่ะทุกคนเพราะว่าปกติเวลาที่เขามีลิสต์คำศัพท์ให้ท่องเขาก็จะแบบลิสต์เป็นคำไม่ได้แบ่งเป็นเซตหรือบางทีแบบไล่ตามตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยเวลาจำมันก็จะแบบแอบยากนิดนึงเนาะซึ่งถ้าใครไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะก็ลองคลิกเข้าไปในแอปโมชิได้เพราะว่าในแอปเนี้ยคำศัพท์เขาไม่ได้มาเป็นแบบเป็นพืชแน่นอนเขาจะมาเป็นเซตให้ค่ะทุกคนซึ่งเราสามารถเลือกพาร์ทที่เราต้องการได้ว่าวันนี้เราอยากท่องคำศัพท์พาร์ทเกี่ยวกับสิ่งนี้นะมันก็ท่องมาทั้งเซตเลยก็จะจำไปทีละเซตโดยเขาแบ่งเป็นหลายหมวดหมู่มากนะคะแบบอาจจะเป็นคำศัพท์เซตพื้นฐานคำศัพท์เซตโทอีกแบบแอดวานซ์มากขึ้นคำศัพท์ที่ใช้ในการสอบอะไรอย่างนี้รวมถึงมีการแบ่งเป็นประเภทหัวข้อย่อยๆเช่นแบบคำศัพท์ที่ใช้ในโรงเรียนคำศัพท์ที่ใช้ในโรงอาหารคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางแอปเขาแบ่งเป็นเซตให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องมานั่งแบบลิสต์คำศัพท์ออกมาเองอะไรเงี้ยเวลาท่องมันก็จะจำเข้าไปได้ทั้งเซตเลยอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคแรกที่อยากให้ลองเอาไปใช้ดูนะคะนั่นก็คือการจำคำศัพท์เป็นเซตนั่นเองเทคนิคที่2เลยนะคะนั่นก็คือการอ่านออกเสียงค่ะทุกคนเป็น
สิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ทำกันใช่ไหมคะแต่ว่าเขาบอกเลยว่าการอ่านออกเสียงช่วยให้เราจำคำศัพท์ได้ดีมากขึ้นจริงๆปกติเราเป็นคนที่ไม่ได้นั่งท่องศัพท์แบบทีละคำอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าวันไหนที่เราจำเป็นต้องใช้ในการสอบหรือว่าต้องท่องคำนี้ให้ได้จริงๆเราก็คือจะนั่งอ่านออกเสียงไปทีละคำเลยนะคะเพราะว่าการอ่านมันเหมือนเป็นการพูดย้ำเข้าไปในหัวเราอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราอ่านปุ๊บเข้าหัว1 รอบเราพูดเข้าหัวอีกรอบแล้วเราก็ได้ฟังสิ่งที่เราพูดมันก็จะเข้าหัวอีกรอบหนึ่งเพราะงั้นก็คือจำได้แม่นแบบเป๊ะเวอร์แน่นอนนะคะตัวอย่างของการอ่านออกเสียงก็เช่นสมมติเรากำลังจะท่องคำว่า recommend อะไรเงี้ยเราก็อ่านมาเลยว่า recommend แปลว่าแนะนำอ่านทั้งคำอ่านแล้วก็คำแปลให้เรียบร้อยมันก็จะแบบเมมเข้าสมองเราได้นั่นเองซึ่งทางแอปโมชินะคะทุกครั้งที่เราเปิดคำศัพท์อะไรขึ้นมาเขาจะอ่านออกเสียงให้เราฟังก่อนเลยapprehensive ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าการอ่านออกเสียงของแอปโมชิเขาเนี่ยเป็นการอ่านออกเสียงด้วยสำเนียงของผู้ใช้ภาษาจริงๆทำให้นอกจากเราจะจำคำศัพท์ได้แล้วเราได้สำเนียงด้วยนะบางทีเราอ่านเองสำเนียงเราก็ไม่ได้เป๊ะแบบเจ้าของภาษาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีเจ้าของภาษามาพูดให้เราฟังจริงๆให้เราได้ซึมซับสำเนียงเข้าไปด้วยนอกจากได้คำแปลแล้วก็คือได้วิธีการอ่านที่ถูกต้องด้วยนั่นเองนะคะเทคนิคต่อมานะคะนั่นก็คือ space repetition ใครเคยได้ยินคำนี้บ้างตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรเทคนิคนี้มันคืออะไรวะ space repetition เนี่ยแต่ว่าพอได้ไปอ่านเนื้อหาบทนิยามของมันจริงๆก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นเทคนิคที่เราใช้มาตลอดนี่เองความหมายแบบนิยามจริงๆนะคะของ space repetition เนี่ยนั่นก็คือการเว้นระยะของการทำซ้ำคือปกติพอเราแบบได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะต้องลืมมันบ้างแหละแต่ว่าการทบทวนซ้ำอีกครั้งในระยะเวลาที่เหมาะสมมันจะช่วยให้เราจดจำมันได้นานมากขึ้นนะคะทุกคนซึ่งนั่นหมายถึงว่าเราไม่ควรที่จะเรียนอะไรแบบหนักๆอัดๆเหมือนกับอย่างการจำคำศัพท์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบจำทีนึงวันละ100 คำมันก็มีโอกาสลืมได้แต่ว่าเราจะเน้นจำทีละน้อยแต่ว่าจำทีจำบ่อยๆจำทุกวันอะไรอย่างนี้ดีกว่าซึ่งเราเคยใช้วิธีนี้กับการท่องจำคำศัพท์ภาษาสเปนแล้วมันก็ได้ผลดีมากๆคือทุกครั้งที่เรากลับมาทวนซ้ำมันก็ทำให้เราแบบซึมซับแล้วก็จำคำศัพท์คำนั้นได้แม่นขึ้นนั่นเองซึ่งเนี่ยนะคะทุกคนเป็นฟังก์ชันพิเศษของทางแอปโมชิที่เราจะแบบ recommend มากๆเลยตอนที่เราเจอฟังก์ชันนี้ในแอปโมชิคือเราตกใจมากเพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่เราใช้แบบทุกวันแล้วเราก็ใช้เราได้ผลจริงๆแต่ก็ไม่นึกว่ามันจะถูกเอามาวางใส่ในแอปพลิเคชันแบบนี้ซึ่งแอปพลิเคชันโมชินะคะเขาก็จะทำการคำนวณเลยค่ะทุกคนคือใช้อัลกอริทึมในการคำนวณเราไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดเองว่าวันนี้จะจำศัพท์กี่คำดีแล้ววันไหนจะกลับมาทบทวนซ้ำดีแต่โมชิเขาคือคำนวณให้เสร็จสับโดยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเวลาทองหรือว่า golden time นะคะทุกคน golden time เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่ทางแอปเขาคำนวณมาแล้วว่าเวลาเนี้ยเราควรจะท่องคำศัพท์เท่านี้เพื่อที่ทำให้เราจำได้ดีที่สุดแล้วเขาก็จะส่งแจ้งเตือนมาให้เราท่องตามที่แอปพลิเคชันคำนวณเรียบร้อยเลยนอกจากนี้นะคะทางแอปโมชิเนี่ยเขาก็ได้แบ่งเลเวลคำศัพท์เป็น5ระดับเลยนะคะนั่นก็คือแบบไล่ตั้งแต่คำที่เราแบบจำได้ดีมากถึงคำที่เราจำไม่ได้เลยคือปกติเขาก็จะมีแค่จำได้กับจำไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าแอปโมชิคือมี5เลเวลเลยนะคะคือแบ่งละเอียดมากดังนั้นเวลาที่เรากลับมาทบทวนซ้ำหรือว่าได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเขาก็จะเอาคำศัพท์ที่เราจำไม่ค่อยได้กลับมาวนซ้ำให้เราเห็นบ่อยๆให้เราได้ทบทวนบ่อยๆทำให้เราสามารถจดจำคำศัพท์นั้นได้ดีมากขึ้นในระยะเวลาที่น้อยลงนั่นเองค่ะข้อที่4นะคะข้อต่อจากข้อที่แล้วเลยนั่นก็คือการทำซ้ำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคนเราพูดอยู่แทบจะทุกคลิปเลยถ้าเกิดทุกคนได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเนาะว่าเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราทำหยุดทำแล้วอีก2 วันไม่ทำกลับมาทำใหม่อะไรเงี้ยแพชชั่นที่มันลุกโชนอยู่ในใจทุกคนมันจะมอดดับไหม้ไปหมดเลยนะคะทำให้สุดท้ายแล้วเรามีพลังไม่มากพอที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเนาะดังนั้นการที่เราทำซ้ำอย่างต่อเนื่องทุกวันถึงแม้จะเป็นแบบวันละนิดวันละหน่อยวันละน้อยแต่อย่างน้อยขอแค่ได้ทำซ้ำทุกวันจะทำให้สิ่งที่เราทำอยู่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งถ้าเกิดใครอยากเรียนภาษาอยากฝึกภาษาจริงๆแต่ว่ามักจะพูดกับตัวเองอยู่เสมอเลยว่าตัวเองไม่มีเวลาว่างเลยคำนี้นี่คือคำที่แบบศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยไม่ต้องกังวลไปค่ะทุกคนเพราะจริงๆแล้วการทบทวนคำศัพท์การฝึกท่องคำศัพท์เนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลามากขนาดนั้นเลยนะอย่างเช่นการฝึกคำศัพท์ผ่านแอปโมชิเนี่ย
ก็คือใช้เวลาแค่วันละ 5-10 นาทีเท่านั้นเองทุกคน 5-10 นาทีบางทีเราแค่นอนไถมือถือแป๊บนึงก็คือหมดเวลาแล้วแต่ถ้าเกิดเราเอาเวลานั้นมาท่องคำศัพท์มันก็จะช่วยให้เราเก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวันนั่นเองนะคะซึ่งคำศัพท์ที่อยู่ในแอปโมชิโมชิเนี่ยเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นทุกคนเลยที่อาจจะยังกลัวหรือว่ากังวลแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแต่ว่าคำศัพท์ในแอปเนี่ยก็คือเริ่มจากอะไรที่มันเบสิกก่อนพื้นฐานก่อนแล้วก็ค่อยไต่ระดับความแอดวานซ์ขึ้นมาเรื่อยๆทำให้มันไม่ยากเกินไปไม่ท้อแท้หัวใจจนเกินไปนะคะทุกคนและข้อสุดท้ายที่ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามไปนะคะนั่นก็คือการทำแฟลชการ์ดนั่นเองหรือว่าภาษาไทยก็คือบัตรคำศัพท์นะคะเราสารภาพแบบว่าเป็นหนึ่งคนที่เคยมองข้ามสิ่งที่เรียกว่าแฟลชการ์ดไปแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันได้ผลจริงเหรอแต่ว่าพอได้ลองใช้จริงๆก็คือรู้แล้วว่ามันได้ผลจริงๆนะทุกคนเพราะว่าหลังจากที่เราท่องคำศัพท์ไปเยอะๆจาก 1,000 คำ 2,000 คำ 3,000 คำด้วยปริมาณที่มันมากเนาะถ้าเราไม่ทบทวนซ้ำบ่อยๆมันก็ทำให้เราลืมดังนั้นแฟลชการ์ดจึงเป็นสิ่งที่ใช้ในการทดสอบความรู้ที่เรามีทดสอบความจำที่เรามีซึ่งมันก็ช่วยให้เรารู้ตัวเลยว่าคำไหนเราจำแม่นคำไหนเราจำไม่แม่นคำไหนเราต้องท่องเพิ่มคำไหนที่เราเข้าใจมันแล้วซึ่งถ้าเกิดทำซ้ำๆใช้แฟลชการ์ดเนี่ยซ้ำๆไปเรื่อยๆมันก็จะช่วยอุดรอยรั่วในการท่องคำศัพท์ของเรานั่นเองค่ะซึ่งทางโมชิเขาก็รู้ถึงเทคนิคตรงนี้ดีนะคะไม่เหมือนเราที่เพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าแฟลชการ์ดมันมีประโยชน์มากๆเพราะว่าการท่องศัพท์ภายในแอปเนี่ยก็คือใช้เป็นแฟลชการ์ดทั้งหมดเลยที่สำคัญคือเขาไม่ได้ให้แค่เป็นคำศัพท์แล้วก็คำแปลมาเฉยๆนะแต่ว่าแฟลชการ์ดของทางโมชิโมชิเนี่ยเขาจะมีคำศัพท์แล้วก็มีรูปประโยคมาให้เราด้วยซึ่งคุ้นๆไว้ทุกคนเหมือนเทคนิคที่เราเคยพูดไปในคลิป Oxford 3,000 เลยว่าการท่องคำศัพท์แบบใช้รูปประโยคมันได้ผลมากๆจริงๆซึ่งทางโมชิเขารู้ค่ะเขารู้จุดนี้ดีเขาเลยเอาตรงเนี้ยมาใส่ในแฟลชการ์ดของเขาด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะคะแฟลชการ์ดของทางโมชิเนี่ยเขามีรูปภาพประกอบน่ารักมาให้เราด้วยซึ่งทุกคนรู้ใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าคนเราจดจำรูปภาพได้ดีกว่าตัวอักษรนะเพราะงั้นการเรียนรู้คำศัพท์กับทางโมชิเนี่ยก็คือเหมือนกับการเล่นเกมสนุกๆที่ทำให้เราแบบบันเทิงครื้นเครงแต่ว่าก็ได้ความรู้ได้คลังคำศัพท์มากขึ้นนั่นเองค่ะสรุปแบบไม่ได้อวยเนื่องจากว่าเราเองนี่แหละเป็นคนที่เข้าไปใช้แอปโมชินี่จริงๆโมชิถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษแบบก้าวกระโดดเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าการท่องศัพท์มันเป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งในการเก่งภาษาอังกฤษเลยด้วยตัวแอปที่แบบมันมีความน่ารักทุกคนเราเข้าไปดูในแอปมันน่ารักมากฟังก์ชันที่เยอะหลากหลายที่เราชอบที่สุดนะคะก็คือฟังก์ชัน Golden Time อย่างที่บอกไปแล้วก็คือเป็นเวลาทองคำเนาะที่จะใช้อัลกอริทึมในการคำนวณเวลาที่ดีที่สุดในการท่องศัพท์ของแต่ละบุคคลออกมาเลยว่าเฮ้ยเราควรท่องคำศัพท์ตอนไหนเวลาไหนใช้เวลาเท่าไหร่ต้องท่องคำไหนบ้างคือคอมพิวเตอร์เขาคำนวณให้หมดเลยทุกคนมันฉลาดมากซึ่งเขาก็บอกเลยนะคะว่าฟังก์ชันนี้จะทำให้เราสามารถจดจำคำศัพท์ได้ถึง 1,000 คำใน1 เดือนดังนั้นใครที่สนใจอยากจะฝึกภาษาอยากจะเก่งภาษาไปด้วยกันฝึกท่องคำศัพท์ให้ได้มากๆเก็บคลังคำศัพท์ให้ได้เยอะๆสามารถจิ้มเข้า Play Store หรือว่า App Store พิมพ์คำว่าโมชิแล้วก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยค่ะรับรองว่าโดนน้องตกตั้งแต่หน้าแอปเพราะมันน่ารักมากจริงๆสุดท้ายนี้นะคะใครที่มีเทคนิคดีๆที่อยากจะเอามาแนะนำอยากจะเอามาแชร์ต่อบอกต่อให้กับทุกคนได้ลองเอาไปใช้งานร่วมกันนะคะก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะเราก็คือจะยืมไปใช้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเทคนิคการท่องศัพท์พวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้ได้แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะมันใช้ได้กับทุกภาษาเลยจริงๆนะคะทุกคนใครที่อยากเรียนภาษาที่3 4 5 6 7 9 10ก็สามารถลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูได้นะคะตะกี้กล้องดับทุกคนต้องรีบพูดแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปโมชิไว้ด้วยนะทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเย่ก่อนที่กล้องจะดับอีกรอบนึง